ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับคราวนี้เป็นเรื่องของประเทศชาติบ้านเมืองปมที่หลายท่านเนี่ยคาใจแล้วก็ต้องการคำตอบก่อนหน้านี้นั่นก็คือกรณีที่เกิดขึ้นในฝั่งของกัมพูชาคือไทยกับกัมพูชาตอนนี้จะต้องมีการบริหารจัดการพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนในการจัดการแหล่งปิโตรเลียมในอ่าวไทยขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการเตรียมที่จะเจรจาพูดคุยกันก่อนหน้านี้ซึ่งหลังจากล่าสุดเรามีรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่แล้วเนี่ยก็ต้องติดตามว่าจะเดินหน้าอย่างไงแต่ที่นี้มันเกิดประเด็นนี้เป็นประเด็นร้อนขึ้นมาหลายท่านเขียนบทความหลายท่านทวงถามในโลกโซเชียลแม้กระทั่งคุณนิติพงษ์หอนาคก็ได้มีการแชร์บทความนะเรื่องกรณีกัมพูชาก่อสร้างแนวเขื่อนกันคลื่นยื่นออกไปในทะเลเนี่ยโดยแชร์บทความที่ทางเมเนเจอร์ออนไลน์ได้มีการนำเสนอบทความอาจารย์ธีรชัยภูวนาถนรานุบาลเนี่ยก็ตั้งคำถามว่ากระทรวงการต่างประเทศรัฐบาลฝ่ายความมั่นคงควรที่จะชี้แจงเรื่องนี้มันจะกระทบกับอธิปไตยของประเทศไทยเราหรือไม่นะซึ่งถ้าไปดูในเนื้อบทความนะคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลก็รวบรวมข้อมูลซึ่งพลเรือเอกพันลบตมิสานนท์สมาชิกวุฒิสภานะได้เคยมีการอภิปรายไว้ในสภานะแล้วก็นำเสนอข้อมูลภาพประกอบเอาไว้ว่ากัมพูชากำลังทำอะไรแล้วตั้งคำถามว่ารัฐบาลนะได้มีการดำเนินการอะไรเอาไว้แล้วบ้างนะเนี่ยนะฮะอันนี้คือภาพที่พลเรือเอกพันลบท่านสวเนี่ยนำเสนอเอาไว้ในที่ประชุมรัฐสภานะทีนี้ถ้าค่อยๆดูไปทีละภาพนะพลเรือเอกพันลบเนี่ยท่านติดตามเรื่องกรณีไทยกัมพูชามาอย่างต่อเนื่องนะนี่คือภาพที่ประมวลมานะฮะว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยมีการสร้างแนวสันเขื่อนยื่นเข้าไปในทะเลอ้างว่าเพื่อป้องกันน้ำทะเลกัดเซาะริมตลิ่งแต่ปกติแล้วเนี่ยมันก็ต้องสร้างแนวขวางขนานไปกับชายหาดไม่ใช่ยื่นออกไปจากชายหาดแล้วจุดที่สร้างเนี่ยยื่นนะบริเวณใกล้ๆกับหลักเขตที่73นะเดี๋ยวเอาแถบออกครับพาดหัวไม่ใช่พาดหัวนี้ครับนะนี่คือภาพที่พลเรือเอกพันลบเนี่ยนำเสนอในโลกออนไลน์นะแล้วดูทีละภาพไปทีนี้นะเนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะลักษณะจะเป็นแบบนี้แล้วก็ไอ้ที่ยื่นไปเนี่ยอยู่ฝั่งกัมพูชานะฮะนะแล้วท่านก็นำเสนอข้อมูลอีกหลายข้อมูลนะว่าเนี่ยดูตามแผนที่จะเป็นแบบนี้อยู่ตรงจุดไหนแล้วมันยื่นออกมาแบบนี้เลยนะแล้วก็มีข้อกฎหมายทางทะเลสิ่งก่อสร้างถาวรตอนนอกสุดของเขตท่าซึ่งเป็นส่วนอันแยกออกไม่ได้ของระบบการท่านั้นถือว่าเป็นส่วนของทะเลคือสรุปประเด็นง่ายๆก็คือว่าเกรงว่าถ้าเราเพิกเฉยเนี่ยมันจะเข้าข่ายกฎหมายปิดปากคือเหมือนกับเรายอมรับว่าสิ่งที่กัมพูชาสร้างเนี่ยเราไม่ประท้วงแล้วไอ้สิ่งที่เขาสร้างออกมาเนี่ยจะถูกนำไปอ้างว่านี่คือเส้นไหลทวีปของกัมพูชาแล้วถ้าลากตามแนวที่ไปเนี่ยมันก็จะไปผ่านเกาะกูดนะมันจะเป็นประเด็นที่ทำให้เสียเปรียบในอนาคตหรือไม่นี่คือปมที่มีการตั้งข้อสงสัยกันในสภาแล้วก็กลายมาเป็นบทความข้อทักท้วงของหลายท่านแล้วก็คาใจว่าเฮ้ยรัฐบาลตกลงทำเรื่องนี้อะไรบ้างหรือเปล่าวันนี้กองทัพเรือครับโดยโฆษกกองทัพเรือพลเรือตรีนะพลเรือตรีวิรุดมม่วงจีนโฆษกกองทัพเรือได้มีการเปิดเผยเป็นแถลงของทางสำนักงานโฆษกกองทัพเรือครับอธิบายความว่าทางกองทัพเรือเนี่ยได้ดำเนินการอะไรบ้างนะยืนยันว่าภารกิจหน้าที่ของกองทัพเรือที่สำคัญคือการรักษาสิทธิ์และอธิปไตยตามแนวเขตแดนตามการกำหนดเขตแดนโดยกระทรวงการต่างประเทศทั้งนี้ในกรณีที่ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลว่าฝ่ายกัมพูชาได้มีการสร้างเขื่อนกันคลื่นซึ่งอาจส่งผลให้กัมพูชาอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลกับอาณาเขตของประเทศไทยนั้นการสร้างเขื่อนกันคลื่นของฝ่ายกัมพูชาได้มีการเริ่มสร้างจากพื้นที่ฝั่งด้านกัมพูชาช่วงปีพ.ศ. 2540 ถึง 2541 โดยหน่วยงานของกองทัพเรือในพื้นที่ได้มีการตรวจพบและรายงานขึ้นมาแล้วกองทัพเรือ
ก็ได้มีการดำเนินการแล้วค่ะก็คือให้หน่วยเทคนิคนั่นก็คือกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือไปตรวจสอบว่ามีการสร้างเขื่อนกันคลื่นจริงหรือไม่แล้วก็ได้แจ้งให้ทางกระทรวงการต่างประเทศรับทราบนะคะหลังจากนั้นทางกระทรวงการต่างประเทศได้มีการยื่นบันทึกช่วยจำและทำหนังสือประท้วงไปที่ฝ่ายกัมพูชาแล้วนะคะโดยได้ขอให้รื้อถอนเขื่อนกันคลื่นดังกล่าวออกไปมีหนังสืออย่างเป็นทางการออกไปแล้วจำนวน3ครั้งด้วยกันค่ะครั้งแรกคือเมื่อวันที่10มิถุนายนปีพุทธศักราช2541ครั้งที่2คือ30พฤศจิกายนปี2541และครั้งล่าสุด16 สิงหาคมปี 2564 ทำหนังสือไปแล้ว3ครั้งนะคะโดยนับตั้งแต่ปี 2541 ที่กระทรวงการต่างประเทศได้มีหนังสือทักท้วงกรณีดังกล่าวออกไปกัมพูชาได้หยุดการก่อสร้างและไม่มีการสร้างเพิ่มเติมแต่อย่างใดกองทัพเรือยืนยันว่ากองทัพได้ดำเนินการดำรงภารกิจในการรักษาสิทธิอำนาจอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติอย่างต่อเนื่องได้จัดเรืออากาศยานไปลาดตระเวนเฝ้าตรวจและแสดงกำลังเหนือพื้นที่ทางทะเลที่อ้างสิทธิ์โดยมีแนวปฏิบัติชัดเจนยืนยันว่าคำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศด้วยนี่คือเอกสารชี้แจงจากสำนักงานโฆษกกองทัพเรืออย่างเป็นทางการนะครับสรุปก็คือได้มีการดำเนินการประท้วงไปแล้วหลายครั้งตั้งแต่ปี 41 2 ครั้งแล้วก็มาปี 64 อีก 1 ครั้ง 3 ครั้งทำหนังสืออย่างเป็นทางการโดยกระทรวงการต่างประเทศทำบันทึกช่วยจำและหนังสือประท้วงและขอให้รื้อถอนขอให้ทางกัมพูชาเนี่ยรื้อถอนเอาดูภาพครับขอให้ทางกัมพูชาเนี่ยรื้อถอนเขื่อนกันคลื่นที่อ้างว่าเป็นเขื่อนกันคลื่นเนี่ยให้รื้อถอนโดยมีหนังสืออย่างเป็นทางการออกไปแล้ว3 ครั้งอันนี้คือคำชี้แจงของทางกองทัพเรือทีนี้ประเด็นนี้มันสำคัญยังไงขณะนี้ยังไม่มีรายงานว่าฝั่งกัมพูชาปฏิกิริยาเป็นอย่างไรเราก็ไม่สามารถไปก้าวก่ายได้เพราะอันนี้เกิดขึ้นในเขตของกัมพูชาแต่เมื่อเรามองว่ามันสุ่มเสี่ยงที่จะกระทบกับเราแสดงออกได้เมื่อกัมพูชากับไทยมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันก็ยื่นประท้วงไปตามทางการทูตก็คือกระทรวงการต่างประเทศประท้วงและให้รื้อถอนนะเขาจะรื้อหรือไม่รื้อมันเรื่องของเขาทีนี้แต่เราทำเรื่องไปแล้วแต่เราได้ทำไปแล้ว3 ครั้งครั้งล่าสุดคือปี 64นะเรื่องนี้มันสำคัญยังไงทีนี้ก็ต้องย้อนกลับไปที่ท่านสว.พลเรือเอกพันลบติสานนท์ที่ได้มีการอภิปรายนะอภิปรายตอนนั้นเป็นการอภิปรายที่ให้ข้อมูลชัดเจนมากครับเนี่ยฮะเป็นการอภิปรายที่ให้ข้อมูลที่ชัดเจนมากว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในดินแดนกัมพูชาเนี่ยมันมีปัญหายังไงกับประเทศไทยแล้วสิ่งที่รัฐบาลไทยควรทำเนี่ยคืออะไรนะแล้วตอนท่านอภิปรายตอนนั้นเนี่ยท่านแจกแจงทั้งเกร็ดข้อมูลที่มาที่ไปด้วยนะภาพที่ท่านนำเสนอบางภาพครับทีนี้นะคือเล่าตั้งแต่ที่มาที่ไปนะประจวบคีรีขันธ์กับเมืองปัจจันตคีรีเขตมันเป็นเมืองแฝดเกาะกงกับเกาะกูดมันก็อยู่ใกล้ๆกันเกาะกูดนี่ปัจจุบันอยู่ฝั่งกัมพูชานะเกาะกงเนี่ยอยู่ฝั่งกัมพูชาเกาะกูดนี่อยู่ฝั่งไทยนะแล้วนอกจากนี้ประเด็นเรื่องเส้นที่มีการลากออกไปเนี่ยนะปกติแนวที่ถูกต้องถ้าเป็นเส้นไหลทวีปเนี่ยถ้าลากจากหลักเขต73เนี่ยท่านก็อธิบายฮะแบบนี้คือสิ่งที่ควรจะเป็นถูกต้องตามหลักสากลคือเส้นหลักเขต73เวลาลากมันต้องลากลงไปประมาณแค่เข็มนาฬิกาก็ประมาณ7 นาฬิกานะไม่ใช่9 นาฬิกาแบบที่เขาลากแล้วเส้นเนี้ยอันนี้ท่านบอกว่าอันนี้โอเคมันจะกึ่งกลางระหว่างเกาะกูดกับเกาะกงเห็นไหมฮะมันจะไม่มีอะไรไปลากผ่านเกาะกูดเลยอันนี้ด้านขวาจะเห็นชัดนะคะอันนี้ข้อมูลของพลเรือเอกพันลบในมุมของท่านบนพื้นฐานของหลักกฎหมายและหลักวิชาการอันนี้คือข้อมูลที่แสดงในสภาก่อนหน้านี้แต่ปรากฏว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยนะตามที่เขาอ้างอิงของเขาเนี่ยเขาอ้างเขาขีดแบบนี้และใน MOU 43แผนที่แนบท้ายเนี่ยตรงเกาะกูดเนี่ยก็จะใช้หลักซิกแซกนิดหน่อยก็ทำเป็นอ้อมเกาะกูดนะแต่ลากแบบนี้จะเห็นว่าความต่างเลยนะมันเลยเกิดพื้นที่ที่เรียกว่าพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย
OCA 26,400 ตารางกิโลเมตรใหญ่ขนาดไหนใกล้เคียงกับพื้นที่จังหวัดตรังพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสรวมกันเนี่ยมหึมามากใหญ่กว่า JDA ไทยมาเลเซียนะ JDA ไทยมาเลเซียเนี่ย 7,000 กว่าตารางกิโลเมตร OCA เนี่ย 26,000 กว่าตารางกิโลเมตรครับค่ะเนี่ยมันจึงสำคัญตรงที่ว่าไอ้ตรงใกล้เส้นเขตแดนถ้าเกิดว่าเขาหัวหมอหลังจากนี้ถ้าเกิดเราไม่ประท้วงแล้วเกิดอ้างว่าไอ้ที่เขาสร้างน่ะที่อ้างว่าเป็นคันกั้นคลื่นเนี่ยเป็นแนวกันคลื่นตกลงเนี่ยเขาอ้างว่าอันนี้มันเป็นแนวเส้นที่เขาจะถือว่าเป็นเส้นไหลทวีปชิบหายบังเกิดเลยทีนี้ใช่นะไปฟังบางช่วงบางตอนที่ท่านสวเนี่ยอภิปรายในสภาเป็นสถานการณ์ในอดีตในช่วงปี 2514 เป็นต้นมาซึ่งรัฐชายฝั่งด้านอ่าวไทยทั้ง 4 ประเทศได้แก่ไทยมาเลเซียกัมพูชาและเวียดนามนั้นเราต่างประกาศเขตไหลทวีปของตนเขาเรียกว่าประกาศในลักษณะอ้างสิทธิ์ฝ่ายเดียวคือประกาศฝ่ายเดียวภาษาอังกฤษคือ unilateral claim จึงเกิดพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันชุลมุนวุ่นวายนะ OCA จำนวนมากตามภาพด้านซ้ายเนี่ยนะฮะมีพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาก็คือท่านประธานลองดูที่หนึ่งพื้นที่สีเหลืองนะฮะแล้วก็บางส่วนสีฟ้าพื้นที่ทับซ้อน3 ประเทศไทยกัมพูชาเวียดนามก็คือพื้นที่สีฟ้าอันนั้นจะใหญ่หน่อยแล้วก็พื้นที่ทับซ้อนไทยมาเลเซียคือสีเขียวและบางส่วนของสีฟ้าแต่ปัจจุบันท่านประธานฮะหลายประเทศเราสามารถตกลงโดยเจรจาในกรอบของอนุสัญญาไหลทวีป19ข้อสังเกตประการที่4ครับท่านประธานมีข้อสังเกตที่น่าห่วงใยเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างชายฝั่งทะเลใกล้หลักเขต73ซึ่งก็จะกระทบกับการกำหนดแนวเส้นมัธยะระหว่างเกาะกูดกับเกาะกงท่านประธานครับหลักเขต73เนี่ยก็คือหลักเขตระหว่างไทยกับกัมพูชาตามภาพเนี่ยนะฮะเป็นหลักสุดท้ายด้านอ่าวไทยอยู่ริมทะเลบริเวณบ้านหาดเล็กจังหวัดตราดตามภาพนะครับตามภาพก็เป็นภาพถ่ายบริเวณโดยรอบที่นิยมไปยืนถ่ายรูปกันเนี่ยนะฮะแต่อยากให้ท่านประธานลองสังเกตทุกท่านสังเกตนะฮะมันจะมีสิ่งก่อสร้างในทะเลปรากฏอยู่หลังแผ่นป้ายหลักเขต73ก็ดูตรงลูกศรชี้นั่นนะฮะซึ่งมีลักษณะเป็นเขื่อนหินถมยาวไปในทะเลหากจะพิจารณาในลักษณะแผนที่นะฮะมองแบบท็อปวิวลงมาเนี่ยมองจากด้านบนเนี่ยสิ่งก่อสร้างนี้สงสัยว่าจะมีรูปร่างเช่นไรก็ทุกท่านนะฮะที่ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยท่านก็ลองเปิดแอปพลิเคชันแผนที่ดูแล้วท่านก็ลองแหวกดูนะซูมไปในแผนที่บริเวณชายฝั่งทะเลบริเวณบ้านหาดเล็กจังหวัดตราดแล้วท่านจะเห็นภาพตามสไลด์ในด้านขวาท่านจะเห็นภาพนี้ฮะมันจะเป็นสิ่งก่อสร้างรูปร่างลักษณะยาวเรียวยืดออกไปในทะเลแต่ที่สำคัญนะฮะอยู่นอกเขตประเทศไทยครับท่านประธานมองภาพถ่ายชัดๆจากฝั่งไทยอีกทีฮะเห็นชัดเจนว่าสิ่งก่อสร้างนี้เป็นเขื่อนหินทิ้งยาวยื่นจากชายฝั่งออกไปในทะเลทราบมาแต่เดิมนะครับว่าพยายามจะก่อสร้างเป็นท่าเรือแล้วก็เขื่อนกันคลื่นซึ่งประกอบเป็นส่วนหนึ่งของท่าเรือเมื่อหลายปีก่อนแต่ด้วยเหตุจำเป็นต่างๆก็จึงต้องหยุดการสร้างไปแต่ที่น่าเป็นห่วงนะฮะก็คือสิ่งก่อสร้างนี้ยังคงปรากฏรูปร่างและลักษณะทางกายภาพเป็นสิ่งก่อสร้างที่ยื่นออกจากฝั่งออกไปในทะเลและที่สำคัญก็อยู่ใกล้หลักเขต73ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นเขตแดนไหลทวีปที่จะต้องลากออกไประหว่างเกาะกูดกับเกาะกงที่น่าเป็นห่วงนะครับก็เพราะตามกฎหมายทะเลอันคลอส1982ในข้อ11เรื่องท่าเรือนั้นกำหนดชัดเจนนะครับว่าเพื่อความมุ่งประสงค์ในการกำหนดขอบเขตของทะเลนาเขตสิ่งก่อสร้างถาวรต่อนอกสุดของเขตท่าซึ่งประกอบเป็นส่วนอันแยกออกมิได้ของระบบการท่านั้นให้ถือว่าประกอบเป็นส่วนของฝั่งทะเลหมายความว่ายังไงครับท่านประธานก็หมายความว่าเขื่อนหินทิ้งบริเวณหลักเขต73นี้ตามกฎหมายทะเลแล้วอาจถือเป็นส่วนของฝั่งทะเลที่ยื่นเพิ่มขึ้นมาซึ่งก็จะกลายมาเป็นเส้นฐานหรือเบสไลน์สำหรับการกำหนดเส้นมัธยะที่จะลากจากหลักเขต73ออกไปในทะเลต่อไปแน่นอนครับใครได้ฝั่งทะเลเพิ่มขึ้นก็ย่อมได้พื้นที่ในทะเลเพิ่มตามไปด้วยซึ่งส่วนที่เพิ่มขึ้นนี้ย่อมส่งผลกระทบต่อการเจรจากำหนดแนวเส้นมัธยะระหว่างเกาะกูดของไทยกับเกาะกงของกัมพูชาตามข้อเสนอแนวทางข้างต้นเรื่องนี้ผมเองในฐานะอนุกรรมการนี่คือการอภิปรายของท่านสมาชิกวุฒิสภาพลเรือเอกพันลบตมิสานนท์นะฮะอภิปรายตั้งข้อสังเกตไว้ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะแล้วก็เกิดคำถามคาใจเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็ติดพันเกี่ยวกับเรื่องการปรับครม.และปัจจุบันได้รัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่มาแล้วรัฐมนตรีกลาโหมเป็นคนเดิมนะก็เลยเกิดคำถามในโลกโซเชียลกันขึ้นมาทีนี้ถ้าเราดูสิ่งที่ท่านอภิปรายตอนท้ายวันนั้นนะ
ท่านมีข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลเอาไว้ด้วย แล้วก็น่าสนใจมากครับ ข้อเสนอแนะสุดท้ายครับท่านประธาน เกี่ยวกับปัญหาสิ่งก่อสร้างชายฝั่งทะเลใกล้หลักเขต 73 นั้น ซึ่งยังคงปรากฏรูปร่างและลักษณะทางกายภาพเป็นสิ่งก่อสร้างที่ยื่นจากฝั่งทะเลออกไปนั้นยื่นจากฝั่งเป็นทะเลนั้นจะกระทบการกำหนดแนวเส้นมัธยะระหว่างเกาะกูดกับเกาะกงสร้างปัญหาการเจรจาเส้นแบ่งเขตในอนาคตนั้น ผมเห็นว่าควรเจรจาให้มีการรื้อสิ่งก่อสร้างนี้ออก หรือรื้อถอนบางส่วนไม่ให้มีการเชื่อมต่อกับชายฝั่งทะเล เพื่อไม่ให้เป็นข้ออ้างว่าสิ่งก่อสร้างนี้ประกอบเป็นส่วนของฝั่งทะเลตามนัยยะของกฎหมายทะเลในข้อ 11 คำถามคือรัฐบาลได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้อย่างไรบ้างเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นมานานแล้วนะฮะทั้งที่ผ่านมาและที่จะดำเนินการต่อไปเพื่อเกิดความมั่นใจว่าสิ่งก่อสร้างดังกล่าวจะไม่สร้างปัญหาต่อการเจรจาแบ่งเขตทางทะเลระหว่างไทยกัมพูชาต่อไปโดยเฉพาะยิ่งไม่สร้างปัญหาต่อการที่จะเจรจาเส้นเขตหลายทวีปจากหลักเขต 73 ต่อไปในอนาคตหรือรัฐบาลมีความเห็นในเรื่องนี้อย่างไรและจะดำเนินการอย่างไรต่อไปท่านประธานครับทั้งหมดเนี่ยนะฮะคือ4ข้อสังเกตนั่นคือข้อเสนอแนะของท่านสมาชิกวุฒิสภานะครับคือเจรจาให้เขารื้อนะทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่ท่านมาริศเสงี่ยมพงศ์ว่าจะดำเนินการอย่างไรหลังจากนี้นะเพราะว่าจะมีการเจรจาพูดคุยอยู่แล้วเรื่องปิโตรเลียมจะใช้ประโยชน์ยังไงแต่สำคัญก็คือเรื่องนี้นะมันจะมีผลได้ผลเสียต่อไปด้วยมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ